ความเข้าใจผิดของหลายๆคนนะคะรวมทั้งกับตัวนกเองเมื่อเริ่มต้นเลี้ยงแคคตัสใหม่ๆเห็นหน่อยิมโนหัวสีนะคะสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ในความคิดก็คิดว่าน่าจะเด็ดไปชำน่าจะดีแต่ในความเป็นจริงหัวสีล้วนๆแบบนี้นะคะเราไม่สามารถนำไปปักชำลงดินได้เพราะว่ารากของเขาไม่งอกนั่นเองนะคะตัวนกเองนะคะก็เคยหยิบมาชำแบบนี้หลายต้นเหมือนกันนะคะด้วยความที่เรายังไม่รู้นะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้บนดินเพราะอะไรก็เพราะว่าหัวสีที่มีสีล้วนแบบนี้คือเขาด่างมากจนเกินไปแล้วไม่มีสีเขียวซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีคลอโรฟิลล์เลยนะคะดังนั้นเราชำลงไปยังไงก็ตายแน่นอนอาจจะไม่ได้ตายภายในเดือน2 เดือนนะคะแต่เมื่อไหร่ที่น้ำในเขาเรียกว่าน้ำในหน่อของเขาเนี่ยเริ่มหมดเขาก็จะแห้งเหี่ยวแล้วก็ฝ่อไปถึงแม้ว่าจะดูสวยงามน่าชำเพียงใดแต่ชำไม่ได้นะคะไม่เกิดรากขึ้นมานั่นเองวิธีเดียวที่เราจะสามารถต่อชีวิตแล้วก็ขยายพันธุ์ยิมโนหัวสีได้ก็คือเราจะต้องนำมากราฟค่ะแน่นอนว่าการกราฟนะคะเราก็จะต้องมีท่อนล่างที่เห็นเขียวๆนั้นเราเรียกว่าตอนะคะด้านบนก็คือหัวไม้นั่นเองนะคะเป็นหน่อเมื่อกี้ที่เรานำมาต่อกันเรียกว่าการกราฟค่ะถ้ากราฟติดนะคะตอก็จะทำหน้าที่ส่งอาหารให้กับหัวไม้นะคะเขาก็จะโตขึ้นมาแล้วก็แตกหน่อออกมาแบบนี้ใช้เวลาราวๆนะคะ 5-6 เดือนหลังจากการกราฟเนี่ยก็จะโตแล้วก็ให้หน่อได้แบบนี้แล้วค่ะอยากขยายพันธุ์หัวสีเราต้องขยายพันธุ์โดยการกราฟไม่สามารถเด็ดหน่อนำไปชำได้นะคะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ